เสือดำก็แค้นนะก็ประกาศกล้องเลยบอกมึงต้องตายตำรวจเห็นตำรวจก็สะดุ้งอะเตี่ยรู้สึกยังไงกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นเพราะว่ามันขัดกับสิ่งที่เตี่ยเข้าใจมาโดยตลอดเสือดำเนี่ยเกิดเมื่อปีพุทธศักราช 2454 ส่วนพระรูปนั้นเนี่ยนะท่านเกิดเมื่อ 2476 พวกเสือฝ้ายนะส่วนมเหสวนกับเสือใบเนี่ยทุกท่านก็บอกว่าตายแล้วนะฮะแปลว่าการไปบวชเลยไม่เคยเกิดขึ้นไม่เคยเจอกับขุนพันธ์เลยถูกต้องไหมครับถ้าถามว่าได้เจอกับขุนพันธ์ไหมนะหากพูดถึงตำนานขุนโจรในประเทศไทยก็ต้องบอกว่ามีมากมายนับไม่ถ้วนในหลายยุคหลายสมัยซึ่งก็ต้องบอกว่ามีหนึ่งในขุนโจรที่เราแทบไม่ทราบตัวตนที่แท้จริงของเขาถึงขนาดที่ว่าเคยเป็นประเด็นถกเถียงกันมาแล้วและขุนโจรที่ผมกำลังพูดถึงจะเป็นใครไปไม่ได้เลยครับนอกจากเสือดำแน่นอนว่าเรื่องราวของเสือดำนั้นหาดูได้จากในภาพยนตร์หรือในอินเทอร์เน็ตแต่มีเสียงเล็กๆหรือกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งที่พยายามบอกเล่าเรื่องราวเพื่อให้สังคมทั่วไปได้รับรู้รับทราบกันมันไม่ได้เป็นแบบในสื่อกระแสหลักแต่แท้จริงนั้นมันคนละเรื่องกันมีบางกลุ่มพยายามโกหกบางกลุ่มพยายามสร้างเรื่องราวบางกลุ่มพยายามใช้ชื่อเสียงของเสือดำมาสร้างความศรัทธาเรื่องนี้ต้องรู้ในวันนี้จะพาคุณผู้ชมทราบถึงอีกหนึ่งความเชื่อและอีกหนึ่งเรื่องราวของเสือดำผ่านบุคคลหนึ่งที่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นผู้ที่ศึกษาเรื่องราวของเสือดำมาเกือบทั้งชีวิตไปรับชมเรื่องราวทั้งหมดกันนี้ได้ในเรื่องนี้ต้องรู้ตำนานเสือดำเรื่องนี้ต้องรู้วันนี้ครับมาอยู่กันที่จังหวัดสุพรรณบุรีที่อำเภอเดิมบางนางบวชครับที่นี่คือต้นกำเนิดของจอมโจรที่มีชื่อว่าเสือดำครับแต่เรื่องราวของเสือดำที่หลายๆคนรับรู้นะครับไม่ได้มีแค่ด้านเดียวครับเสือดำไม่ได้ไปบวชและกลายเป็นพระจนกระทั่งมรณภาพครับยังมีอีกหนึ่งความเชื่อที่เชื่อกันว่าเสือดำได้ถูกสังหารและเสียชีวิตลงวันนี้ครับรายการเรื่องนี้ต้องรู้มาสัมภาษณ์พูดคุยกับบุคคลที่ได้ขึ้นชื่อว่ารวบรวมเรื่องราวของเสือดำเอาไว้มากที่สุดนั่นก็คือเตี่ยวโดมนั่นเองครับเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับเตี่ยครับชุมชนที่เนี่ยชาวบ้านที่เนี่ยเขายกย่องสรรเสริญเสือซึ่งมันเป็นเรื่องที่เราฟังดูแล้วแปลกๆคนเป็นเสือแต่ได้รับการยกย่องสรรเสริญก็เลยเกิดความสนใจขึ้นมาแล้วพอเกิดความสนใจขึ้นมาก็เริ่มสืบค้นเราก็ได้ข้อมูลมากพอสมควรเพราะว่าสถานที่เนี้ยเป็นสถานที่ของชุมชนเสือดำในอดีตมีสิ่งของเครื่องใช้หรือบ้านเรือนที่เกี่ยวพันกับเสือดำในอดีตแล้วก็มีคนเก่าคนแก่ผู้เฒ่าที่ให้ข้อมูลเราเนี่ยนะค่อนข้างละเอียดนั่นแปลว่าเตี่ยวดมนี่คือผู้ที่รวบรวมข้อมูลของเสือดำเอาไว้มากที่สุดคนหนึ่งในประเทศไทยเลยหรือเปล่าครับตอนนี้น่าจะทำนองนั้นนะฮะผมได้ข้อมูลจากญาติใกล้ชิดเลยนะฮะแล้วก็ได้ข้อมูลจากคนที่ทันยุคทันสมัยแล้วก็ข้อมูลอีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นข้อมูลส่วนตัวซึ่งเป็นการผูกพันโดยบังเอิญยกตัวอย่างเช่นที่ตั้งของบ้านผมเนี่ยอดีตก็คือชุมเสือดำในอดีตเนี่ยเสือดำต้องคอยคุ้มครองตลาดปาสแกคุ้มครองวัดปาสแกคุ้มครองโรงเรียนปาสแกก็ต้องมาตั้งอยู่ตรงนี้เพราะว่าสิ่งสถานที่ทั้ง4แห่งเนี่ยที่ผมมาเนี่ยก็อยู่บริเวณนี้ทั้งหมดสำหรับชุมเสือดำที่เตี่ยอุดมพูดถึงนั้นปัจจุบันคือพื้นที่ส่วนหนึ่งของวัดป่าสแกในอดีตบริเวณนี้เป็นสถานที่รวมพลก่อนการออกปล้นเคยมีหอกองเพื่อตีเป่าประกาศสำหรับการนัดรวมพลปัจจุบันไม่มีหอกองหลงเหลืออีกแล้วเนื่องจากพังทลายไปตามกาลเวลาถัดกันไปไม่ไกลนักคือตลาดกลางดงเสือบริเวณนี้คือชุมชนและตลาดเก่าแก่ที่แม้ในปัจจุบันความคึกคักในอดีตจะเลือนหายไปตามกาลเวลาแต่ก็ยังคงหลงเหลือล่องรอยความเจริญในอดีตให้เห็นอยู่บ้างไม่ว่าจะเป็นร้านทองเพียงแห่งเดียวของป่าสแกอาคารบ้านเรือนต่างๆที่มีขนาดใหญ่โตแสดงให้เห็นถึงความเจริญรุ่งเรืองในอดีตบางหลังคือบ้านเพื่อนบ้านญาติพี่น้องของเสือดำรวมไปถึงอีกหนึ่งประจักษ์พยานสำคัญ
นั่นก็คือรถยนต์ที่ใช้ขนญาติพี่น้องของเสือดำเพื่อนำไปดูร่างที่ไร้วิญญาณของเสือดำที่ได้ถูกสังหารไปแล้วและยังคงจอดนิ่งอยู่ณที่แห่งนี้เป็นเวลาเกือบ100 ปีนั่นก็แปลว่าบริเวณนี้ทั้งหมดคือพื้นที่ทางประวัติศาสตร์จริงๆที่มีเรื่องราวของเสือดำเสือดำเนี่ยนะฮะเกิดที่หมู่ 4 บ้านดอนมะเกลือตำบลปะสะแกอำเภอดำบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรีนะเกิดเมื่อปีพุทธศักราช 2454 ถ้าอยู่ตอนนี้ก็ 112 ปีแล้วนะฮะท่านเป็นบุตรคนที่ 4 ในจำนวนบุตรชาย 8 คนนะฮะของกำนันผาสาราคำซึ่งเป็นกำนันคนแรกของตำบลปะสะแกส่วนมารดาเนี่ยนะชื่อนางห่วงคราวนี้เนี่ยจากการที่ว่ากำนันผาเนี่ยมีบุตรชายถึง 8 คนแล้วก็บุตรชายก็ยังว่าเราเป็นลูกของกำนันนะก็บางคนก็ออกจะดื้อๆหน่อยก็ไปสร้างปัญหาให้กับชาวบ้านบ้างนะฮะโดยเฉพาะในเวทเนี่ยนะคนที่3เนี่ยนะเสือดำคนที่ 4ก็ไปสร้างปัญหาไว้พอสมควรคราวนี้ชาวบ้านหรือหนุ่มๆที่เคยประสบปัญหากับในเวทเนี่ยนะฮะก็ไม่กล้าที่จะต่อแย่เพราะว่าเป็นบุตรชายกำนันเนี่ยนะก็รอจนกระทั่งกำนันผาเนี่ยเกษียณพอเกษียณก็ต้องเอาคืนสิครับต้องเอาคืนก็เอาคืนโดยวิธีการเนี่ยรวมทีมกันมาทำทีเป็นมาปล้นนะมาปล้นวัวปล้นควายช่วงนั้นเผอิญในเวทเนี่ยไม่อยู่ไปเที่ยวแถวหนองยะไซนะก็อยู่แต่พ่อแล้วก็เครือญาติพอกลุ่มโจรพวกนี้มาปล้นกำนันผาก็คว้าปืนมาต่อสู้นะแต่ก็ความที่เป็นคนอุ้ยอ้ายหน่อยแล้วก็สูงวัยก็พลาดท่าถูกกระสุนปืนเข้าคราวนี้ในเวทเนี่ยพอกลับมารู้ข่าวก็ปรึกษากับพวกนักเลงด้วยกันเนี่ยนะฮะขอล้างแค้นก็ชวนพวกไปได้ทั้งหมด6 คนแต่ความที่ว่าเป็นคนเอะอะมะเทิงชงชางปรากฏว่าไปเสียท่าเขา6 คนนั้นไปเสียท่าเขาก็ล้อมจับได้นะแล้วก็ฆ่าทางญาติพี่น้องของเสือดำเนี่ยก็พอไปเห็นศพปุ๊บเนี่ยมันน่าอเนจอนาถนะฮะคือนอกจากถูกทุบถูกแทงถูกยิงแล้วนะฮะโดยเฉพาะในเวทมีไม้ปลายแหลมนะฮะสวนทวารด้วยอย่างเงี้ยเสือดำก็แค้นนะก็ประกาศกล้องเลยบอกมึงต้องตายคราวนี้เสือดำเนี่ยแกเป็นคนที่นิ่งๆนะอุปนิสัยเป็นคนนิ่งๆเป็นคนเรียบร้อยไม่ค่อยสุงสิงกับใครนะก่อนจะพูดเนี่ยจะต้องคิดก่อนจะทำอะไรต้องคิดก่อนเป็นคนสุขุมกลับมาก็มาวางแผนถ้าไปปล้นไปเอาคืนตอนกลางวันเนี่ยนะเขาไม่ทันระวังถ้าไปล้างแค้นตอนกลางคืนเนี่ยเขาระวังก็เลยชวนพวกไปล้างแค้นตอนกลางวันไปช่วงบ่ายๆก็สามารถฆ่าโจรได้6 ศพเพราะไม่ทันระวังแก้แค้นได้แต่ปัญหาตามมาคือชาวบ้านเห็นไอ้ดำมันพาพวกมาปล้นพาพวกมาฆ่าเนี่ยคือชาวบ้านเห็นก็อยู่ไม่ได้กำนันผาซึ่งตอนนั้นยังไม่ทันเสียชีวิตนะฮะแต่ก็ล่อแร่แล้วก็ให้ลูกน้องเขียนจดหมายแล้วก็ถือไปให้ไปอาศัยอยู่กับเสือพรหมช่วงแรกๆก็เสือพรหมก็ให้ไปเป็นพวกยังไม่ได้ให้ออกปล้นหรอกก็ให้ไปลักวัวลักควายเหมือนว่าก็ต้องเรียนจากบวกลบคูณหารอะไรทำนองนี้นะค่อยๆไปลักวัวลักควายเรียกค่าไทยอะไรเงี้ยนะแล้วก็จนกระทั่งฝีมือแก่กล้าก็ถึงให้ไปออกปล้นพอตามเสือพรหมออกปล้นได้สักระยะหนึ่งก็ปรากฏถูกตำรวจล้อมก็ยิงสู้กับตำรวจคราวนี้เสือพรหมกับสมุนมือขวาก็เสียชีวิตและลูกน้องหลายคนก็เสียชีวิตแต่ว่าเสือดำกับพวกก็เล็ดรอดมาได้ก็หนีกลับมาบ้านเกิดนี่แหละนะฮะคราวนี้สมาชิกก็บอกว่าเลือกในดำเนี่ยเป็นหัวหน้าเพราะว่าเป็นคนสุขุมรอบคอบแล้วก็เป็นคนฉลาดหลักแหลมอะไรเงี้ยนะแล้วก็ที่สำคัญเป็นมีบารมีด้วยพอเป็นลูกอดีตกำนันเนี่ยพอเลือกเป็นหัวหน้าชมก็ออกปล้นแต่เป็นการปล้นที่แปลกไม่เอาทรัพย์สินนะฮะปล้นเอาฝาบ้านปล้นเอาโอ่งน้ำปล้นเอาสังกะสีปล้นเอาไม้พื้นไม้เนี่ยเพื่อมาสร้างบ้านเนี่ยแต่บางคนพอรู้ว่าจะปล้นบอกไม่ต้องปล้นหรอกให้เลยอย่างเงี้ยภายในไม่ถึง2 เดือนก็สร้างชุมโจรได้แล้วก็รับสมัครชุมโจรในช่วงนั้นข้าวยากมากแพงนะผู้คนอดอยากใครก็อยากเป็นเสือเพราะถ้าเป็นเสือแล้วมัน
มันมีบารมีใครก็ไม่กล้ามาข่มเหงรังแกแล้วก็ไม่อดอยากมีสมาชิกร่วม100 กว่าคนนะฮะก็ตั้งชุมเสือในช่วงแรกๆก็สนิทกับพวกเสือฝ้ายนะเพราะว่าเสือฝ้ายเนี่ยเขาเป็นเสืออาวุโสกว่าส่วนมเหสวนกับเสือใบเนี่ยเด็กกว่าเสือดำนะเด็กกว่าก็สนิทกันแต่ครั้นี้มันมีการปล้นข้ามเขตกันไปข้ามถิ่นกันมาเงี้ยตอนหลังก็ขัดใจกันจนช่วงต้นปีพุทธศักราช 2490 ก็ได้ส่งพันตำรวจเอกสวัสดิ์กันเขตเนี่ยนะมาปราบปรามเสือร้ายสุพรรณแล้วก็ให้ขุนพันธ์มาเป็นผู้ช่วยคราวนี้ขุนพันธ์มองดูแล้วนะชุมเสือฝ้ายมีอิทธิพลมากมีอาวุธที่ทันสมัยกว่าตำรวจด้วยซ้ำแล้วก็มีสมุน100-200 คนแล้วยังมีชาวบ้านเป็นแนวร่วมอีกก็เลยบอกโอ้ถ้าใช้ไม้แข็งนั้นก็จะลำบากลองใช้ไม้นวมก่อนก็มาเกลี้ยกล่อมให้คนฝ้ายหรือเสือฝ้ายเนี่ยช่วยปราบโจรถ้าโจรคนไหนเนี่ยกลับตัวกลับใจให้หนีไปอยู่ที่อื่นหรือไม่ก็บวชเลยก็จะไม่เอาเรื่องหรือมาช่วยงานตำรวจอะไรเงี้ยนะเสือฝ้ายก็เห็นด้วยกับขุนพันธ์ตำรวจกระโจนก็จับมือกันเสือชุมโน้นชุมนี้ก็จับมือกันก็ไปตะเวนปราบเสือชุมโน้นชุมนี้นะจนเกือบหมดเลยนะและชุมสุดท้ายที่มาปราบก็คือชุมเสือดำทั้งตำรวจทั้งโจรนะมีประมาณ200 กว่าคนตั้งค่ายที่วัดดอยไร่ห่างจากชุมเสือดำประมาณสัก8 กิโลนะเผอิญวันนั้นเนี่ยลูกน้องเสือดำเนี่ยจะบวชนะจะบวชพระก็มีการล้มหมูล้มไก่นะเหลืออยู่เฝ้าชุมไม่กี่10 คนนะฮะคราวนี้ตำรวจเขาก็เลือกวันมาเขาก็เลือกมาวันนั้นและแทนที่เขาจะเดินตามทุ่งนามานะเขาไม่เดินตามทุ่งนามาเพราะมันเห็นเขาเดินเลาะท้องคลองมาพอมาเข้าเขตเสือดำเนี่ยลูกสมุนเสือดำเนี่ยซึ่งอยู่บนยอดตาลเนี่ยเขาเรียกว่าสายเหี่ยวกระจะเอกอะไรเงี้ยตำรวจกระโจนที่จับมือกันนะ200 กว่าคนนะอันนี้เสือดำมีสมุนแค่ไม่กี่10 คนก็สู้กันสู้พางถอยพางกันนะคราวนี้น้ำน้อยก็แพ้ไปนะก็ยิงกันตั้งแต่ประมาณบ่าย 3นี่นะจนกระทั่งมืดเสือดำก็สู้พางถอยพางเนี่ยนะก็ไปหลบอยู่แถวหนองปล้องนะบ้านหนองปล้องห่างจากชุมเสือประมาณสักไม่ถึง2 กิโลและตอนครั้งสุดท้ายเนี่ยก็ไปอยู่ที่บ้านเพื่อนสนิทเป็นผู้ใหญ่บ้านชื่อว่าผู้ใหญ่แผนตำรวจก็พอเสือดำออกไปปล้นเขาก็เชิญผู้ใหญ่แผนเนี่ยมาคุยกันปราบปรามเสือดำได้ไหมเพราะท่านก็เป็นคนในเครื่องแบบอย่างเงี้ยนะช่วงแรกๆเสือผู้ใหญ่แผนก็บ่ายเบี่ยงว่าไม่ใช่เสือดำหรอกโจรชุมอื่นแกก็พยายามจะช่วยพยายามช่วยอ้างว่าเป็นโจรชุมอื่นจนตอนหลังทางตำรวจก็รู้ว่าเฮ้ยมันเสือดำจริงๆนี่นะก็เลยเชิญญาติพี่น้องของผู้ใหญ่แผนเนี่ยเที่ยวกรุงเทพ ไปอยู่ที่กองปราบ แล้วก็มาต่อรองกับผู้ใหญ่แผนว่าถ้าอยู่ช่วยทางราชการนะก็เดี๋ยวญาติก็จะกลับบ้านไวหน่อย แต่ถ้าไม่อยู่ช่วยทางราชการไปอยู่ฝ่ายโจรก็ญาติก็อาจจะอยู่กรุงเทพนานหน่อยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเกิดการวางแผนขึ้นมาพอเสือดำกลับจากการปล้นก็แบ่งสมบัติกันแล้วนะก็ให้ลูกสมุนที่ตามไปจากปาสแกเนี่ยนะให้กลับบ้านไปเยี่ยมพี่เยี่ยมน้องเอาเงินเอาทองไปให้ลูกเมียใช้อยู่เป็นเพื่อนเสือดำแค่คนเดียวก็คือนายยมส่วนผู้ใหญ่แผนก็เตรียมสมุนไว้แล้วนะก็จัดการเลี้ยงต้อนรับทำหมูทำไก่มาเลี้ยงต้อนรับแล้วก็ล้อมวงกันนะกินแต่กติกาในชุมเสือเนี่ยพอเวลาเลี้ยงต้อนรับทุกคนห้ามพกอาวุธเพราะเสือเนี่ยเวลาเมาแล้วมันดุเดี๋ยวอาจจะเกิดอุบัติเหตุยิงกันตายได้ก็เลยห้ามพกพาอาวุธในยวนแล้วก็ผานบุญซึ่งก็เป็นลูกน้องของผู้ใหญ่แผนเนี่ยนะแล้วก็เคยไปร่วมปล้นกับพวกเสือดำเนี่ยก็สนิทกันเนี่ยก็หาหมูหันเนี่ยมาไว้ในข้างๆกองไฟนะแล้วก็เสร็จแล้วก็เดินถือไม้อ้อมมาข้างหลังขณะที่เสือดำกำลังก้มหยิบเหล้าจากกระดกขึ้นดื่มเนี่ยผานบุญก็คว้าไม้เนี่ยนะกันยนฟาดตรงบริเวณทัดดอกไม้นะหลังหูด้านขวาของเสือดำทัดดอกไม้นะพอฟุบปุ๊บสมุนของผู้ใหญ่แผนก็กุ้มลุมทำร้ายจนกระทั่งเสียชีวิตนะคราวนี้ที่มีข่าวบอกว่าทางตำรวจเนี่ยได้ปลอมตัวนะฮะเป็นลูกน้องผู้ใหญ่แผนเนี่ยนะแล้วก็ซ่อนอาวุธปืนไว้ในผ้าคลุมอะไรเงี้ย
พอพวกพานบุญกับนายหยวนรุมทุบตีแล้วพวกตำรวจก็ที่ปลอมตัวไปเนี่ยนะก็ชักอาวุธมายิงเสือดำจนเสียชีวิตเนี่ยนะทางญาติพี่น้องของเสือดำนะครับคิดว่าไม่น่าจะใช่ เพราะว่าเขารู้อุปนิสัยของเสือดำดี เสือดำนี่เป็นคนระแวดระวังเป็นคนรัดกุมเป็นคนที่แบบช่างสังเกตแม้แต่เวลาหนีตำรวจยังต้องเดินถอยหลังนะแล้วเป็นคนที่ระวังตัวมากถ้าใครแปลกหน้ามานิดเดียวนี่ไม่สามารถเข้าใกล้เสือดำได้แกระมัดระวังตัวอยู่ตลอด แกระมัดระวังตัวตลอด คนแปลกหน้าจะมานั่งใกล้อยู่ ดังนั้นเนี่ย ไม่ได้ ที่ให้ข้อมูลว่าตำรวจเนี่ยปลอมตัวมาเนี่ยแล้วมานั่งข้างๆเสือดำเนี่ยซึ่งเสือดำไปใช้ชีวิตตรงนั้นร่วม3 ปีเนี่ยพอเห็นแปลกหน้ามาปุ๊บเนี่ยไม่มีทางจะเข้าใกล้เสือดำได้ดังนั้นไม่น่าจะเป็นไปได้ที่ว่าตำรวจใช้อาวุธช่วยยิงเนี่ยนะแต่ว่าถ้าเป็นคนที่เคยคุกคลีตีโมงกันเนี่ยอยู่ในกลุ่มเนี่ยทำร้ายเนี่ยน่าจะถูกลูกน้องของผู้ใหญ่แผนกับผู้ใหญ่แผนวางแผนฆ่ามากกว่าทางตำรวจนะฮะแต่คราวนี้มันมีข่าวที่ว่าเสือดำไปโผล่ที่โน่นไปโผล่ที่นี่หลังจากที่เสียชีวิตไปแล้วเนี่ยเขาก็เลยเข้าใจว่าหรือวางผู้ใหญ่แผนวางแผนทุบคนอื่นแทนอะไรเงี้ยจนหน้าเละอะไรเงี้ยแล้วก็อ้างเป็นเสือดำเงี้ยพอไปเจอเสือดำที่พิจิตรบ้างไปเจอเสือดำที่ชัยนาทบ้างนครสวรรค์บ้างเนี่ยอันนี้น่าจะสืบเนื่องจากเป็นน้องชายแท้ๆเสือดำนะฮะชื่อผู้ใหญ่น้อยนะทั้งผิวพรรณหน้าตาเนี่ยยังกับคู่แฝดกันเลยนะใครเห็นก็คู่แฝดแหละตำรวจเห็นตำรวจก็สะดุ้งอ่ะชาวบ้านเห็นก็วิ่งหนีนะฮะแต่เห็นก็ตกใจว่าเป็นผู้ใหญ่น้อยเนี่ยก็นึกว่าทุกคนก็หนีกันหมดนึกว่าเสือดำนะฮะจนตอนหลังเนี่ยญาติพี่น้องก็เลยบอกเฮ้ยน้อยเองต้องไปสมัครเป็นผู้ใหญ่บ้านกำนันเป็นข้าราชการแล้วนะเนี่ยไม่งั้นเดี๋ยวเองโดนตำรวจฆ่าตายแน่นะเพราะเข้าใจผิดว่าเป็นเสือดำผู้ใหญ่น้อยก็เลยสมัครเป็นผู้ใหญ่บ้านแล้วพวกญาติพี่น้องก็ไปไหนมึงแต่งเครื่องแบบอย่างเดียวนะแต่คืออย่างนี้ครับเตี่ยมันมีอีกชุดข้อมูลหนึ่งที่เข้าใจว่าเสือดำจริงๆแล้วไม่ได้ถูกสังหารโดยการวางแผนร่วมกับผู้ใหญ่แผนแต่จริงๆแล้วเสือดำยังไม่ตายแต่ว่าไปบวชเพราะว่าได้เจอกับขุนพันธ์กระทั่งขุนพันธ์ขอว่าถ้าไม่อยากจบชีวิตก็ไปบวชหรือไปทำอย่างอื่นซะซึ่งเสือดำก็ได้ไปบวชจนกระทั่งกลายเป็นพระแล้วก็ได้มรณภาพเมื่อปี 2564 ที่ผ่านมาเตี่ยรู้สึกยังไงกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นครับเพราะว่ามันขัดกับสิ่งที่เตี่ยเข้าใจมาโดยตลอดจากประวัติที่ผมสืบค้นนี่นะเสือดำเนี่ยชื่อนายดำสราคำเกิดเมื่อปีพุทธศักราช 2454 ส่วนพระรูปนั้นเนี่ยนะถ้าที่ผมสืบค้นนะฮะท่านเกิดเมื่อ 2476 ห่างกันพอสมควรนะฮะแล้วก็นามสกุลของท่านก็คือสุขแสวงและคราวนี้พยานบุคคลเนี่ยก็ขอชื่อสัก 5-6 คนหลักๆก็แล้วกันนะฮะคือ1ผู้ใหญ่น้อยนะฮะซึ่งเป็นน้องแท้ๆเสือดำกับคุณลุงตาซึ่งก็เป็นน้องแท้ๆของเสือดำเหมือนกันทุกท่านก็บอกว่าตายแล้วนะฮะคนแถวนั้นเขาก็บอกว่าเสือดำตายถ้าจะให้ดีไปถามเมียของกำนันแผนดีกว่าซึ่งอายุประมาณ90นะแต่ว่ายังสติดียังมีความจำแม่นพอสมควรนะเขาก็เล่าให้ฟังว่าตายจริงๆตายตรงนั้นตรงนี้แล้วเอาไปฝังตรงนั้นตรงนี้เขาก็ชี้ให้ดูนะแล้วก็บอกถ้าไม่เชื่อก็ไปคุยกับลูกเขาก็ได้ลูกนางน้อยนะก็ไปคุยกับลูกเสือดำที่เกิดจากภรรยาคนที่นั่นนะชื่อนางน้อยนะก็เขาก็บอกว่าตายไปแล้วในช่วงแรกๆเนี่ยผู้ใหญ่แผนก็ดูแลเขาครอบครัวเขาอุปถัมภ์พอสมควรนะตอนปัจจุบันนี้เขาก็อายุ70 กว่าแล้วนะฮะและเขาก็ทำไร่อ้อยทำมันสำปะหลังอะไรเงี้ยนะฮะแต่ที่ผมไปรู้ลึกซึ้งก็คืออีก2 ท่านเสือมเหสวนเลยนะตอนนั้นก็อายุน่าจะอยู่80 เลยนะท่านก็เล่าให้ฟังก็บอกว่าตายแล้วอะไรเงี้ยนะแต่ตอนหลังมาออกโทรทัศน์บอกว่ายังมีชีวิตอยู่มาบวชเป็นพระผมก็อ้างลุงเมื่อไม่กี่ปีก่อนเนี่ยผมไปหาลุงที่พายุงลุงบอกว่าตายแล้วไงแต่ทำไมตอนนี้ลุงไปออกโทรทัศน์ลุงกับเขาบอกเขายังอยู่เลย
ก็มันอยากเป็นเสือก็ให้มันเป็นเสือนะมันอยากเป็นเสือให้มันเสือแล้วเราก็ถามแล้วลุงจริงๆเขาตายหรือยังโอ้ยมันตายนานแล้วตายตั้งแต่อายุ30-40นี่นะเอาแล้วทำไมลุงไปสมอ้างเขาล่ะลุงมาเหส่วนเขาว่าไงรู้ป่ะเมื่อก่อนก็ลุงก็ยังมีกำลังวังชาก็ยังแบกปืนไปปล้นเขาได้แต่ตอนนี้ลุงจะใกล้100แล้วมันไปไม่ไหวแล้วและลูกหลานก็ฐานะยากจนตอนนี้ก็เลยต้องใช้ไอ้นี่ปล้นแทนก็คือใช้สมองซึ่งก็แปลว่าพารูปนั้นไม่ใช่เสือดำทำไมเขาถึงต้องอ้างตัวเองว่าเขาคือเสือดำเราไม่สามารถเดาจิตใจเขาได้นะเขาอาจจะมีเหตุผลอะไรก็แต่ในส่วนตัวผมเนี่ยผมก็เคารพท่านอยู่ส่วนหนึ่งนะท่านจะใช่เสือดำหรือไม่ใช่ก็แล้วแต่ในส่วนตัวผมเคารพท่านเพราะผมก็ดูจากข่าวท่านก็เสียสละเพื่อส่วนรวมไปช่วยบำรุงวัดบำรุงศาสนาช่วยการกุศลเราก็เลยไม่อยากจะแย้งกับท่านเพราะว่าคนเราก็มองเหรียญ2 ด้านส่วนหนึ่งท่านก็สร้างคุณประโยชน์ให้กับสังคมส่วนรวมไว้มากแต่ส่วนเรื่องนั้นมันก็เป็นเรื่องอดีตไปแล้วก็ไม่อยากจะโต้แย้งและไม่ขอแสดงความคิดเห็นว่าใช่หรือไม่ใช่แต่อย่างเหตุผลที่ผมกล่าวมาเนี่ยพวกท่านก็ไปสรุปเอาเองแล้วจากข้อมูลบางส่วนครับฉากสุดท้ายของเสือดำอย่างที่ผมได้ถามไปเจอกับขุนพันธ์กระทั่งไปบวชแปลว่าการไปบวชเลยไม่เคยเกิดขึ้นไม่เคยเจอกับขุนพันธ์เลยถูกต้องไหมครับเสือดำถ้าถามว่าได้เจอกับขุนพันธ์ไหมนะฮะไม่เจอนะจากการที่ขุนพันธ์มาสนิทกับเสือฝ้ายนี่นะก็มีการให้ร้ายขุนพันธ์นะว่าขุนพันธ์เนี่ยแสวงหาผลประโยชน์ร่วมกับเสือฝ้ายทางกรมตำรวจก็เลยเรียกตัวขุนพันธ์กลับเลยก็เลยไม่ได้ปะกับเสือดำเลยในตอนที่ขุนพลฝ้ายหรือเสือฝ้ายเนี่ยร่วมกับตำรวจ200 กว่าคนเนี่ยนะมาปราบเสือดำช่วงต้นปี2490นะขุนพันธ์ไม่อยู่แล้วนะคือถูกย้ายไปแล้วมันมีภาพหนึ่งครับเตี่ยที่พระรูปนั้นซึ่งอ้างว่าตัวเองคือเสือดำซึ่งก็ภาพนี้ก็เป็นภาพที่หลายๆคนก็เอามาสืบค้นกันครับว่าแท้จริงแล้วมันคืออะไรอันนี้เตี่ยมีความคิดเห็นอย่างไรครับกับภาพนี้อันนี้ท่านก็เป็นคนอ้างเองเลยว่าท่านคือเสือดำครับกับพระรูปนั้นแล้วก็มีการไปค้นเจอภาพต้นฉบับซึ่งเป็นภาพนี้ครับอันนี้ในความคิดเห็นของเตี่ยมีความคิดเห็นอย่างไรครับเพราะว่าเราก็มีข้อมูลอีกด้านหนึ่งเขาก็มีข้อมูลของเขาอีกด้านหนึ่งภาพนี้นะฮะถ้าพูดภาษาชาวบ้านก็เรียกว่าภาพมันฟ้องภาพมันฟ้องความเป็นจริงนะฮะเพราะเราก็ทราบกันแล้วว่าเนี่ยเป็นภาพยนตร์ฝรั่งนะถ้าดูรูปทรงของม้าองค์ประกอบต่างๆท่าทางมันก็เหมือนกันหมดทุกอย่างนะก็น่าจะตัดสินใจได้นะว่าใช่หรือไม่ใช่นะฮะเพราะภาพนี้ผมก็เห็นมาหลายปีแล้วนะฮะแม้แต่ตอนช่วงที่พวกเราทำเป็นแหล่งท่องเที่ยวเนี่ยนะตอนแรกๆพวกเราก็อยากเอาภาพนี้มาโชว์เลยผมก็แย้งว่าเฮ้ยมันไม่ใช่นะควรจะเอาภาพอื่นแทนนะเขาก็บอกอ้าวแล้วจะเอาภาพเสือดำจากที่ไหนล่ะก็มันมีภาพนี้ภาพเดียวเงี้ยทำให้เกิดภาพด้านหลังวาดภาพนั้นขึ้นมาภาพนั้นก็จริงๆก็ไม่ใช่ภาพเสือดำอีกเขาเรียกกันว่าแฝดเสือดำฝาแฝดเสือดำแต่จริงๆเป็นน้องแท้ๆชื่อนายน้อยเขาก็เลยเอารูปนายน้อยนี่นะฮะเอารูปนายน้อยซึ่งเป็นรูปวาดอีกเหมือนกันแปลงโฉมซะให้เป็นเสือดำใส่ผ้าพันคอเข้าไปใส่พระที่นายน้อยได้มาจากเสือดำจากพี่ชายเขาเนี่ยนะเข้าไปนะแปลงโฉมให้เป็นเสือดำอย่างตามที่เราเห็นครับในสื่อใช่ไหมอย่างเสือดำต้องมีฟันดำเสือดำเป็นคนขี้กลัวไม่ค่อยกล้าสู้อะไรต่างๆอันนี้มันเป็นเรื่องจริงไหมครับเท่าที่เตี่ยอุดมได้มาพูดถึงรูปร่างก่อนนะครับที่ผมเห็นใน YouTube เนี่ยนะเห็นตามสื่อนะเป็นรูปคนอุ้ยอ้ายผิวคล้ำนะฮะผมก็ให้ญาติพี่น้องเสือดำดูนะฮะแล้วก็ให้คนเก่าๆดูเขาบอกว่ามันคล้ายกำนันผ่าแท้เพราะว่าพ่อเสือดำเนี่ยจะผิวออกคล้ำๆแล้วก็ท้วมอุ้ยอ้ายตัวเสือดำนะฮะสูงโปร่งเพียวนะฮะผิวออกขาวแล้วก็สูงโปร่งเพียวไม่ได้อุ้ยอ้ายเลยคนละหุ่นเลยนะฮะและเรื่องที่สองที่คุณถามว่าเสือดำเป็นคนขี้ขาดหวาดกลัวไม่กล้าสู้ตำรวจใช่ไหมจ
เจอตำรวจต้องเพ่นต้องหนีแล้วนะผมถามคุณนิดหนึ่งว่าคนเป็นเสือเนี่ยถ้าขี้ขลาดเนี่ยชาวบ้านจะกลัวไหมเจ้าทรัพย์จะกลัวไหมและสามารถปกครองนักเลงปกครองเสือ100 กว่าคนได้เนี่ยขี้ขลาดปกครองได้ไหมเขาเป็นคนเรียบง่ายเป็นคนพูดจาเพราะคิดก่อนพูดคิดก่อนทำเสือดำเนี่ยเขาก็มีกุญสือเขาเรียกพ่อหมอเนี่ยเขาใช้แง่คิดดีๆเขาบอกตำรวจเนี่ยอย่าไปยุ่งกับเขาเขามีหน้าที่ต้องปราบโจรมันเป็นหน้าที่เขาเราเป็นเสือเราก็มีหน้าที่ปล้นหลีกเลี่ยงได้หลีกเลี่ยงหนีได้หนีหลบได้หลบถ้าเราไปเก่งไปสู้นะฆ่าตำรวจ1 คนเดี๋ยวมาเป็น10ฆ่าตำรวจ10 คนเดี๋ยวมาเป็น100เขามีสรรพกำลังมีอาวุธเขาสามารถระดมเนี่ยภายในวัน2 วันเขาจะระดมมาเท่าไหร่ก็ได้ถ้าเจอพวกตำรวจเจอเจ้าที่เนี่ยนะบ้านเมืองนะถอยได้ถอยหลบได้หลบยกเว้นมันจนปัญญาจริงจำเป็นต้องสู้ถึงต้องสู้บางครั้งเนี่ยอย่างที่เมืองการเนี่ยปล่อยข่าวว่าจะไปล้อมกรอบตำรวจเนี่ยปล่อยข่าวเพื่ออะไรให้ตำรวจระมัดระวังอยู่ในที่ตั้งเสือดำทำไมปล่อยข่าวแล้วกูเพ่นเลยหนีไปไกลเลยอย่างที่ผมว่าเนี่ยเขาไม่ใช่คนขี้ขาดตาขาวไม่ใช่นะเสือดำเป็นเสือคนเดียวนะที่ประกาศท้าเสือฝ้ายเนี่ยซึ่งเป็นเสือรุ่นพี่มายิงกันตัวต่อตัวเนี่ยไม่ต้องให้เสียกำลังพลเขาก็เสือฝ้ายก็มีกำลังตก200เสือดำก็มีกำลังเป็น100นะไม่ต้องให้กำลังพลได้รับบาดเจ็บล้มตายถ้าคนไม่แน่จริงเนี่ยจะกล้าท้าคุณพลฝ้ายเชื่อกระเสือด้วยกันเขาไม่กลัวหลายคนครับบอกว่าจริงๆแล้วเสือดำเนี่ยเป็นโจรในคราบคนดีจะออกปล้นต้องแจ้งก่อนมีการประกาศบอกล่วงหน้าแล้วก็ของที่ปล้นก็จะไม่ได้ใช้ไปซื้อความสุขของตัวเองครับแต่นำไปบริจาคให้คนยากคนจนเอาไปสร้างโรงเรียนเอาไปทำนุบำรุงอะไรต่างๆอันนี้เป็นเรื่องจริงไหมเตี่ยการนี้ชาวบ้านยกย่องหรือคนปาสแกรักเทิดทูนเปรียบสังวีรบุรุษนี่นะก็คือท่านประกาศกฎเหล็ก3 ประการเป็นกฎเหล็กที่ห้ามไม่ให้ใครฝ่าฝืนนะฮะถ้าฝ่าฝืนเนี่ยโทษสถานเดียวครับนะฮะ1จะปล้นคนรวยที่ไร้คุณธรรมข้อที่2ก็คือก่อนปล้นทุกครั้งเนี่ยต้องแจ้งให้เจ้าทรัพย์ทราบล่วงหน้าอย่างน้อย 7-10 วันบางทีเจ้าทรัพย์เขาก็มีอิทธิพลมีบารมีเป็นคนใหญ่คนโตเขาอาจจะสู้ถ้าสู้ก็อพยพเด็กคนแก่ชราผู้หญิงไปให้พ้นรัศมีปืนเพราะเสือดำไปเนี่ยไปเป็นร้อยๆคนเนี่ยบางทีมันอาจจะพลาดพลั้งไปถูกเด็กบ้างคนแก่บ้างสตรีเนี่ยมันเสียชื่อแต่ถ้าไม่สู้ถึงวันกำหนดเนี่ยนะก็เอาทรัพย์สินเงินทองใส่ถาดมาวางไว้หน้าบ้านก็คือเอามาวางรอไว้เลยกฎเหล็กข้อที่3ตำบลปาสแกบ้านฉันเนี่ยห้ามไม่ให้ใครมาข่มเหงรังแกหรือทำให้คนปาสแกเดือดเนื้อร้อนใจขึ้นชื่อว่าเป็นเสือครับเตี่ยจะปล้นจะวางแผนทั้งทีผมว่าไม่ใช่การวางแผนที่ง่ายๆเหมือนโจรทั่วไปแน่อย่างเสือดำก่อนการออกปล้นมีกระบวนการวางแผนยังไงครับเตี่ยคือนอกจากจะให้พ่อหมอดูฤกษ์ยามแล้วนะครับก็ยังต้องมีพิธีกรรมเนี่ยเขาเรียกว่าพิธีกรรมรำบวงสรวงเลิกดาวโจรสอบถามเทพยดาฟ้าดินเนี่ยว่าสมควรปล้นไม่สมควรปล้นนะเขาก็จะมีการนำอาวุธเนี่ยนะของเสือทั้งหมดมาตั้งไว้เหมือนไม้พลองลูกเสืออย่างนี้นะฮะและระหว่างประกอบพิธีกรรมเนี่ยก็จะมีพ่อหมอมาดูฤกษ์ยามและในระหว่างทำพิธีเนี่ยถ้าสมมติเกิดมีลมพายุมาปัดเป่าหรืออะไรก็แล้วแต่ทำให้อาวุธเนี่ยล้มลงไปเนี่ยนะจะกระบอก2 กระบอกอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเขาจะถือว่าฤกษ์ยามไม่ดีจะยุติการปล้นเหมือนว่าเทพยดาเจ้าป่าเจ้าเขาเนี่ยยังไม่อนุญาตให้ปล้นนะเขาก็จะไม่ปล้นแต่ที่สำคัญเนี่ยจะต้องมีกิ่งมะขามเล็กๆพกชายห่อไปด้วยนอกจากเสบียงอาหารแล้วนะฮะเพราะว่าเขาเชื่อว่ากิ่งมะขามเนี่ยพอพกไปแล้วนะทั้งตำรวจทั้งผู้คนจะเกรงขามแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งตอนที่เสือฝ้ายเนี่ยให้สมุนมาจับมือกับพวกตำรวจมาบุกค่ายเสือดำเนี่ยนะ
เขาว่าเห็นแวบๆมันหายตัวไปไหนผมก็ไม่กล้าพูดว่าเสือดำหายตัวได้แต่เขาบอกว่าเห็นมันหลบอยู่แถวนั้นเขาพยายามระดมยิงไปแล้วไม่รู้มันหายตัวไปไหนพอเขายิงระดมยิงจนหนำใจแล้วพอเข้าไปอ้าวไม่มีนี่ก็เขาก็มีพวกเครื่องรางของขลังหรือวัตถุมงคลที่เขาเคารพนับถือนะพกติดตัวไปด้วยก็ฟังเรื่องราวเสือดำนะครับจากเตี่ยอุดมมาเยอะมากแล้วนะครับเตี่ยพยายามสื่อสารมาตลอดครับว่าเสือดำในอุดมคติของเตี่ยคือแบบนี้แต่มันก็ยังมีคนอีกจำนวนมากนี่แหละครับที่อาจจะยังไม่เข้าใจหรือเข้าใจในอีกแง่มุมหนึ่งเตี่ยจะพยายามสื่อสารยังไงต่อไปครับเพื่อให้คนเข้าใจว่าแท้จริงแล้วเรื่องราวของเสือดำคือเรื่องราวที่เป็นแบบนี้เตี่ยพยายามรวบรวมข้อมูลจากคำบอกเล่านะแล้วก็จากการค้นคว้าแล้วก็จากสถานที่หรือสิ่งของที่ยังคงเหลือเป็นปรากฏให้เห็นเป็นหลักฐานนะในเชิงประจักษ์เนี่ยเพื่อเป็นหลักฐานอ้างอิงนะว่าเสือดำนะในวิถีชีวิตเป็นอย่างไรมีความเป็นอยู่อย่างไรมีประวัติความเป็นมาอย่างไรและในส่วนของเสือดำก็ไม่ได้หมายความว่าเตี่ยจะยกย่องสรรเสริญเขาก็เพียงแต่ว่าอยากให้มุมมองว่าคนที่เป็นเสือเนี่ยนะก็มีส่วนที่สร้างคุณงามความดีให้กับชุมชนหรือสังคมที่เขาอยู่หรือชุมชนบ้านเกิดเขาบ้างแต่อีกส่วนหนึ่งก็ไปสร้างปัญหาหรือความเดือดร้อนให้กับชุมชนอื่นเงี้ยนะก็อยากให้มองเหรียญทั้งสองด้านนะฮะศึกษาแค่เรียนรู้แต่จะไปเอาเป็นเยี่ยงอย่างเพราะว่าขึ้นชื่อว่าโจรเนี่ยนะมันก็เป็นเรื่องที่สังคมไม่ยอมรับนะก็คงให้แง่คิดแค่นี้ครับเมื่อกี้คุยกับเตี่ยเรื่องเครื่องรางของขลังต่างๆที่เสือดำพกติดตัวหรือว่ามีไว้บูชาเตี่ยมีอยู่แล้วเดี๋ยวให้เตี่ยพาไปชมนะครับว่าแต่ละชิ้นมีเรื่องราวยังไงไปดูกันดีกว่านะครับเตี่ยปะแล้วพระนี่คือพระที่เตี่ยแขวนอยู่คือองค์เดียวกันเลยที่เสือดำมอบให้กับน้องชายใช่ครับก่อนที่จะไปปล้นเนี่ยเขาจะทำพิธีบวงสรวงเลิกราโจรแล้วก็จะเอาอาวุธประจำกายของเสือทุกคนเนี่ยมาเรียงไว้อย่างนี้นะฮะแบ่งเป็น3กองละหลาย10กระบอกนะป้ายนี้ก็เป็นป้ายที่หมอที่รักษาเสือดำเพราะว่าเสือดำเวลากระสมุนนะเวลาถูกยิงถูกอะไรแล้วไปโรงพยาบาลไม่ได้อันนี้คืออะไรครับเตี่ยเทียนจะจุดตะเกียงแล้วก็สูบฟินที่สูบฟินป้ายอันนี้ก็คือผ่านการใช้ของเสือดำมาแล้วอย่างปืนกระบอกนี้ครับเตี่ยมีความเป็นมายังไงครับเป็นอาวุธของเสือดำเลยใช่ไหมครับ